วัสดีครับผมทามจาก Ideal Group Channel นะครับแล้ววันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Green Economy นะครับหรือเศรษฐกิจสีเขียวถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ Green Economy นะครับหรือเศรษฐกิจสีเขียวเป็นเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นให้เกิดความกินดีอยู่ดีของมนุษย์นะครับแล้วก็ความเท่าเทียมกันทางสังคมโดยเน้นการลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและทรัพยากรของระบบนิเวศเป็นผลลัพธ์ในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพบรรยากาศโลกมากขึ้นปัญหาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติที่กลายเป็นปัญหาในระดับโลกเศรษฐกิจสีเขียวจึงได้รับความสนใจทั้งในฐานะการพัฒนาที่ยั่งยืนและมีความรับผิดชอบการแสดงออกซึ่งความรับผิดชอบเชิงบริษัทของผู้ผลิตแนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวนั้นได้ถูกพัฒนาไปพร้อมกับการพัฒนาการผลิตแบบคาร์บอนต่ำซึ่งหมายถึงรูปแบบของการพัฒนาอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจที่มีกระบวนการลดการใช้พลังงานคาร์บอนและเพิ่มสัดส่วนของพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยมีเป้าหมายเบื้องต้นคือการช่วยลดการปล่อยคาร์บอนอันเป็นสาเหตุของปัญหาก๊าซเรือนกระจกและโลกร้อนและมีเป้าหมายระยะยาวคือสร้างระบบอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสภาพแวดล้อมมากยิ่งขึ้นองค์ประกอบของความเป็นเศรษฐกิจสีเขียวคาร์ล เบอร์คาร์ทแบ่งเศรษฐกิจสีเขียวออกเป็น6ส่วนดังนี้พลังงานซึ่งนำกลับมาใช้ใหม่ได้เช่นพลังงานน้ำลมแสงแดดความร้อนใต้พิภพและอื่นๆเป็นพลังงานธรรมชาติที่ไม่หมดไปเหมือนเชื้อเพลิงฟอสซิลชนิดต่างๆและไม่สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอาคารสีเขียวหรืออาคารซึ่งออกแบบและสร้างให้ใช้ทรัพยากรในการก่อสร้างน้อยและประหยัดพลังงานในการใช้สอยเช่นการติดตั้งแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ระบบหมุนเวียนน้ำฝนมาใช้ภายในอาคารพาหนะสะอาดยานพาหนะซึ่งใช้พลังงานทางเลือกหรือพลังงานสะอาดแทนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเช่นรถไฮบริดรถพลังงานไฟฟ้าหรือรถพลังงานไฮโดรเจนการจัดการน้ำมีการอนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในเชิงเศรษฐกิจให้มีการใช้งานที่คุ้มค่ามีการบำบัดน้ำเสียจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้กลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยและอื่นๆการจัดการของเสียการนำขยะกลับมาใช้ใหม่การบำบัดของเสียการออกแบบบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ให้เกิดขยะน้อยที่สุดการจัดการที่ดินการอนุรักษ์ที่ดินการฟื้นฟูสภาพดินการจัดพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองป่าชุมชนเกษตรอินทรีย์และอื่นๆตัวอย่างของโอกาสทางธุรกิจการใช้พลังงานสะอาดผลิตไฟฟ้าแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลเช่นโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โรงงานไฟฟ้าพลังงานลมการผลิตสินค้ารักโลกเช่นเครื่องถ่ายเอกสารที่สามารถลบหมึกได้ด้วยเครื่องล้างข้อมูลเพื่อให้สามารถนำกระดาษแผ่นเดิมกลับมาใช้ใหม่ได้ถึง5 ครั้งการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายานยนต์ไร้คนขับและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องบลูมเบิร์กคาดการณ์ว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะมีสัดส่วนสูงถึง 55% ของตลาดรถยนต์โลกในปี 2583 ถ้าเปรียบเทียบนะครับรถยนต์ไฟฟ้า 1 คันสามารถลดก๊าซเรือนกระจกต่อปีได้ถึง 4.5 ตันซึ่งเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ทั้งหมด 205 ต้นการบริหารจัดการน้ำอัจฉริยะเช่นการใช้ระบบน้ำหมุนเวียนซึ่งช่วยลดการใช้ทรัพยากรน้ำสูงสุดถึง 50% ธุรกิจท่องเที่ยวเชิงนิเวศมุ่งเน้นกิจกรรมท่องเที่ยวที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเช่นการขี่จักรยานตามเส้นทางธรรมชาติการพายเรือล่องแม่น้ำการดูนกเพื่อตระหนักถึงความสำคัญของระบบนิเวศ Green Hotel นะครับหรือเช่นของเครือ Intercontinental Hotel Group ที่ใช้ระบบปรับอากาศแบบประหยัดพลังงานและช่วยลดก๊าซเรือนกระจกลงได้ถึง 15% ต่อห้องจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจสีเขียวเกี่ยวข้องกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างใกล้ชิดเพราะสนับสนุนการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมในระยะยาวมีระบบนิเวศที่ดีเหมาะกับการดำรงชีวิตโดยต้องอาศัยเทคโนโลยีใหม่ๆที่เรียกว่าเทคโนโลยีสีเขียวร่วมกับกระบวนการบริหารจัดการที่ดีและต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนมีความหมายเช่นไรกันแน่คำว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนมีนิยามหลายแบบและมีความคล้ายคลึงแตกต่างกันดังนี้โดยรวมแล้วเศรษฐกิจสีเขียวมีเป้าหมายคือการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาทางเศรษฐกิจและการอนุรักษ์ธรรมชาติทั้งในแง่การใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจากการปนเปื้อนของมนุษย์สมดุลของระบบนิเวศและความหลากหลายทางธรรมชาติและยังรวมไปถึงการพัฒนาสังคมในด้านอื่นๆอย่างยั่งยืนเช่นการสร้างโอกาสให้แก่พลเมืองอย่างเท่าเทียมกันให้มากยิ่งขึ้นในทุกๆด้านโดยเช่นกันสถานการณ์ปัจจุบันของการพัฒนาเศรษฐกิจ BCG เกษตรและอาหารกว่า 12 ล้านคนนะครับทำงานในภาคเกษตร 90% ของพื้นที่เพาะปลูกพืช 6 ชนิดคือข้าวอ้อยมันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันและข้าวโพด
ความท้าทายนะครับก็คือการใช้แรงงาน 32% แต่สร้าง GDP แค่ 13%ประสิทธิภาพการผลิตต่ำกว่าเพื่อนบ้าน 20-50% นำเข้าปัจจัยการผลิตมากกว่า 100,000 ล้านบาทสุขภาพและการแพทย์นะครับ 100,000 ล้านบาทนำเข้าผลิตภัณฑ์เวชกรรมและเภสัชกรรม 1.4 ล้านบาทคือปริมาณค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเมื่อประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงอายุแบบเต็มรูปแบบความท้าทายก็คือยา 37% ในบัญชีหลักแห่งชาติรวมถึงวัคซีนยารักษาโรคมะเร็งยังต้องนำเข้านะครับค่าใช้จ่ายยา 190,000 ล้านบาท 70% ต้องนำเข้าพลังงานวัสดุและเคมีชีวภาพ 60% ของพลังงานที่ใช้ในประเทศมาจากการนำเข้า 15.5% ของพลังงานที่ผลิตได้ในประเทศมาจากการใช้พลังงานหมุนเวียนความท้าทายคือเป็นผู้ส่งออกอันดับต้นๆของอ้อยมันสำปะหลังแต่นำเข้าพลังงาน1 ล้านล้านบาทและเคมีภัณฑ์500,000 ล้านบาทชีวมวล40 ล้านตันไม่ได้ใช้ประโยชน์และต้องเผาทิ้งทำให้เกิดมลพิษการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์3 ล้านล้านบาทรายได้จากการท่องเที่ยวซึ่งมากเป็นอันดับ4ของโลก80% ของนักท่องเที่ยว35 ล้านคนกระจุกตัวอยู่ใน8จังหวัดความท้าทายคือนักท่องเที่ยวต่างชาติลดลง 60% จากปัญหาโควิด -19 การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ยังมีจำกัดโดยรวมแล้วนะครับเศรษฐกิจสีเขียวมีเป้าหมายคือการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาทางเศรษฐกิจและการอนุรักษ์ธรรมชาติทั้งในแง่การใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจากการปนเปื้อนของมนุษย์สมดุลของระบบนิเวศและความหลากหลายทางธรรมชาติและยังรวมไปถึงการพัฒนาทางสังคมในด้านอื่นๆอย่างยั่งยืนเช่นการสร้างโอกาสให้แก่พลเมืองอย่างเท่าเทียมกันในทุกๆด้านผมทามจาก Idea Group Channel นะครับต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้หากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในเอพิโซดถัดไปสวัสดีครับ